น้องวันใหม่สุดกลั้นน้ำตาร้องเพลงส่งคุณแม่งามทิพย์พี่ชายสุดกลั้นร้องไห้ไปด้วยกันอีกหนึ่งช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าของครอบครัวฉัตรบริรักษ์กับการร่ำลากันครั้งสุดท้ายในวันนี้14มิถุนายน2568กับพิธีชาปนกิจคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ที่จากไปด้วยโรคมะเร็งไตด้วยวัย68ปีและในช่วงพิธีการต่างๆจนมาถึงช่วงกล่าวคำไว้อาลัยและน้องวันใหม่ที่ทำหน้าที่ร้องเพลงส่งคุณแม่งามทิพย์ขึ้นสวรรค์คุณแม่ที่มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะคุณแม่ที่เก่งและน่ารักมากๆของลูกๆจะอยู่ในใจเสมอซึ่งช็อตที่ทำเอาทุกคนร้องไห้หนักมากน้องวันใหม่ตั้งใจร้องเพลงส่งคุณแม่ด้วยน้ำตารวมถึงพี่ๆบอยปกรณ์หน่องธนาและพัทที่ก่อนหน้านี้ต้องคอยปลอบน้องสาวก็สุดกลั้นร้องไห้ไปด้วยกันด้วยความโศกเศร้าที่ต้องจากลาคุณแม่แล้วจริงๆเป็นคำ